ปลอบใจจบใช่ไหมได้นะคะมีใช่ไหมคือให้มันไหลลื่นไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่หยุดมืออันนี้สำคัญไม่ใช่คุณจำได้ทุกท่าแต่มือคุณแบบแล้วก็แบบอย่างนี้เราเยอะไปแบบเอาเงินเยอะเกินไปนะก็เลยจะไปไม่ได้เราอกมันดึงออกมาแล้วถ้าไม่ถนัดนั่งตะแคงตัวนี้ได้นะคะใช่นี่คือท่านก็สำคัญท่าประจำใช่อันนี้ต้องเอฟดันไปแล้วก็ดึงกลับมาแล้วให้สุดถึงปลายเท้านั่นแหละค่ะใช่แล้วอันนี้คือท่าที่หนึ่งไม่ใช่ลงอันนี้แค่ลงน้ำมันแล้วก็ดึงลงใช่ไหมเสร็จแล้วหอยเสร็จแล้วก็เป็นแนวค่ะข้างนอกก่อนอันนี้ท่าที่หนึ่งเนาะอันนี้คือท่าที่หนึ่งเหรอคุณรีบอะค่ะรีบมันแค่ข้างนอกอันนี้คือวอร์มอันนี้แค่วอร์มเนาะเปียกค่ะวอร์มไม่เฉยไม่หมดอันนี้แค่วอร์มจับซอยกันแล้วบางคนที่บอกว่าเมื่อยใต้ฝ่าเท้านะเดินเยอะแล้วก็เน้นฝ่าเท้าเน้นใต้ฝ่าเท้าให้เขากิ่งจนว่าปวดหลังวนขึ้นนะจ๊ะวนใช่จ้ะวนหมุนขึ้นวนตรงนี้วนตรงนี้วนตรงนี้หมุนขึ้นนั่นแหละใช่แล้วอย่าเอียงคอนะคะนั่งตรงๆนะเสร็จแล้วก็ต่อท่าที่หนึ่งเนี่ยปั่นข้อเท้าอ๋ออันนี้คือวอร์มท้ายข้อเท้าดีเท้าเลยค่ะให้ตาตุ่มนะคะใช่แล้วให้ข้อเท้าสะบัดจับแต่อันนี้เร็วขึ้นปุ๊บความร้อนจะเข้าข้อนะคะพวกหินปูนหรือว่าอะไรเงี้ยที่ติดตามข้อเท้าอ่ะมันก็จะสลายนะคะเพราะความร้อนในการปั่นนะการสมัครนะคะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะคะเอาความร้อนเข้าไปบริหารปั่นแล้ว อันนี้โลชั่นมันไม่ต้องดึงนะคะ สามปลอบใจ พอลื่นปลอบใจได้ไม่ต้องดึงแล้วก็ปลอบใจไม่ใช่ปลอบใจแล้วอะไรนะ แล้วก็จะล้างไม้ใช่ไหมเป็นร้อยไหวค่ะเป็นร้อยสี่ร้อยไหว เป็นร้อยกว่า แล้วปั่นเลยนะคะคุณ ใช่ค่ะไปแล้วค่ะท่าอะไรนะคะกดท่านี้ถึงใช่ค่ะยืดใต้ฝ่าเท้านะคะ3แนววิ่งลงเลยนะคะตรงกลางก้อนแล้วก็ข้างกลางขาโค้งก้อยขาก้อยโค้งอะไรแบบนี้ 700 วัตต์ทำที่อันที่4ฉีดพร้อมกันเลยค่ะเป็นคู่เลยอย่าไปทีละฝั่งแล้วอย่างน้อย4ใช่ป่ะอย่างน้อย6ท่านมีการร้อย8มาเนี่ยเลยปัดเลยอันนี้กุ้งรอก่อนอันนี้กุ้งก่อนต้องนะแต่ไม่ต้องอันนี้กุ้งไม่เลยก่อนที่ช่วงกุ้งน้ำค่ะอันนี้ค่ะตั้งตรงนี้ค่ะแล้วน้ำเข้ามาได้ค่ะเท9ปัดคอนิ้วนะคะใช้เอาไปนอนนะคะปาดเข้าหรือปาดออกนะ ปัดเข้าค่ะปลายกับนิ้วก้อยมาหานิ้วโป้งค่ะสีปลอบใจถ้าที่4เราจะเชื้ออ่อนต่างกันใช่ด้วยจำได้ถ้าที่4ใช่ไหม เจาะ ต่อไปจะทำแบบเป็นแค่ปากอันเนี้ย แล้วก็ปาด นี่ แล้วก็ปาดขามันปาดโคนมัน มันจำได้เองเนาะ ถ้าเรานั่งอ่ะเราจะทำได้ ใช่ไหม แต่ถ้าเราลุกขึ้นมาทำ ลงไปทานไม่ได้ มันก็มีลืมบ้าง ที่แล้วก็ดันมาโอเคมันบอก อ๋อนี่ สัมผัสได้มันบอกสัมผัสได้ว่า แล้วก็ดันมากดแล้วก็ดันมา อันนี้ดันอย่างนี้ ไปเร็ว ได้ใช่ไหมได้ยันมาท่านเขา มาแล้ววะ เลี้ยงแบบปากเนินนะคะ แล้วก็ขีดลง ใช่ค่ะขีดลงตรง ผู้ค้าปั่นเลยนี่หรอ นะ ที่ขีดเลยลงลง เรามีตัวกดดันขึ้นมาได้กะเอานะคะ เกิดทาง ที่ต้องใช้นิ้วนี่นิ้วโป้งกดตามด้วยพี่ก็วนเลยพอวนปุ๊บต้องวนหลังเท้าทั่วนี้มาที่หัวหลังเท้าจะทั่วจะกว้างแค่ไหนไปให้ทั่วเลยนะเวลาวนให้4 นิ้วเคลื่อนที่ไม่ใช่ไปทั้งอุ้งมือถ้าไปทั้งหมด